ใหญ่อีกตัวนึงตัวนึงรถน้ำรถวนไปนึงด้วยนี่น้ำเลยตามดูเขาบักแต่ว่าถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ